สภ.วังโป่งที่อยู่ริมถนนสายวังโป่งวังหินถูกพายุพัดจนเต็นท์ปลิวไปอย่างนี้เลยพอพายุสงบลงไปตรวจสอบคุณผู้ชมคะ100 กว่าหลังนะคะบางหลังนี่สภาพคือหลังคาพังทั้งแถบบางหลังเหลือแต่โครงบ้านบางหลังหลังคาสังกะสีนู่นปลิวไปอยู่บนสายไฟค่ะไปอยู่ตามต้นไม้นี่ชาววังโป่งเขาบอกว่าหนักที่สุดในรอบ20 ปี